วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงเลยนะครับโดยเราจะอิงจากข้อมูลงานวิจัยของ TDRI นะครับว่าด้วยเรื่องช่องโหว่ทางการเงินของวัดคือมันมีความเปราะบางซ่อนอยู่มากกว่าที่เราเห็นกันเยอะเลยครับเคยสงสัยกันไหมครับว่าเงินที่เราตั้งใจไปทำบุญที่วัดเนี่ยสุดท้ายแล้วมันถูกเอาไปใช้อะไรยังไงบ้างแล้วระบบการจัดการเงินของวัดเนี่ยมันปลอดภัยจากอาชญากรรมทางการเงินได้จริงๆหรือเปล่าก็น่าคิดนะครับคือถ้าพูดถึงปัญหาเรื่องเงินวัดเนี่ยภาพแรกที่หลายคนนึกถึงก็น่าจะเป็นข่าวเรื่องการยักยอกเงินใช่ไหมครับอย่างเคสที่ดังๆก็วัดไร่ขิงแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันไม่ได้มีแค่นั้นครับมันมีอาชญากรรมอีกรูปแบบหนึ่งที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยแล้วก็น่ากังวลกว่าด้วยนั่นก็คือเรื่องของการฟอกเงินครับโอเคก่อนจะไปกันต่อเรามาทำความเข้าใจ2คำนี้ให้ตรงกันก่อนนะครับมันต่างกันยังไงยักยอกกับฟอกเงินเนี่ยพูดง่ายๆเลยนะครับยักยอกก็คือขโมยเงินไปดื้อๆเลยเอาไปใช้ส่วนตัวจบแต่ฟอกเงินเนี่ยมันซับซ้อนกว่านั้นครับมันคือกระบวนการที่เอาเงินสกปรกที่ได้มาจากเรื่องผิดกฎหมายเนี่ยมาทำให้มันดูเหมือนเป็นเงินสะอาดนะครับมันเอาไปซักให้มันขาวให้ดูเหมือนว่ามีที่มาที่ไปอย่างถูกต้องและนี่แหละครับคือประเด็นหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้แล้วคำถามที่ตามมาก็คือแล้ววัดเนี่ยนะสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนเนี่ยมันจะถูกใช้เป็นช่องทางในการก่ออาชญากรรมทางการเงินไปได้ยังไงกันเอาล่ะครับเดี๋ยวเรามาดูกลไกของมันกันเลยคอนเซปต์ของการฟอกเงินเนี่ยมันก็ตรงตัวตามชื่อมันเลยครับคือมันคือการซักหรือล้างที่มาของเงินที่มันสกปรกเงินที่ได้มาแบบผิดกฎหมายเนี่ยแหละครับแล้วก็สร้างเรื่องราวใหม่ขึ้นมาเพื่อจะอำพรางที่มาที่แท้จริงของมันพอเงินมาดูสะอาดแล้วทีนี้ก็จะเอากลับเข้ามาใช้ในระบบได้อย่างเปิดเผยโดยที่ไม่มีใครสงสัยหรือตั้งคำถามได้นั่นเองเพื่อให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับลองนึกภาพตามนี้นะครับสมมุติว่ามีนายกคนหนึ่งได้เงินก้อนใหญ่มาจากการค้ายาเสพติดทีนี้นายกก็เดินเข้าไปที่วัดเลยครับแล้วก็เสนอตัวเป็นเจ้าภาพบอกว่าจะขอจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นพิเศษให้ทีนี้พอวัดเปิดให้คนมาเช่าบูชาวัตถุมงคลใช่ไหมครับรายได้ที่เข้ามาเนี่ยก็จะถูกแบ่งกันระหว่างนายกกับผู้ที่เกี่ยวข้องและปิงแค่นั้นแหละครับเงินจากการค้ายาเสพติดเมื่อกี้มันถูกเปลี่ยนสถานะกลายเป็นรายได้จากการทำบุญจากการบูชาพระเครื่องไปเรียบร้อยดูถูกกฎหมายขึ้นมาทันทีเลยแล้วก็แน่นอนครับว่าไอ้เรื่องสร้างวัตถุมงคลเนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งในตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับมันยังมีรูปแบบอื่นอีกเยอะเลยอย่างเช่นการใช้โครงการบูรณะวัดต่างๆเพื่อเบิกงบเกินจริงแล้วสร้างเงินถอนขึ้นมาหรือที่ซับซ้อนไปกว่านั้นอีกก็คือการใช้มูลนิธิของวัดเป็นฉากหน้านี่แหละครับเอาไว้ทำธุรกรรมต่างๆซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันทำให้การตรวจสอบยิ่งทำได้ยากเข้าไปใหญ่เลยเอาล่ะครับพอเราเข้าใจแล้วว่าการฟอกเงินผ่านวัดเนี่ยมันทำได้ยังไงทีนี้มาถึงคำถามที่อาจจะสำคัญกว่านั้นอีกครับนั่นก็คือทำไมเรื่องแบบนี้มันถึงเกิดขึ้นได้คือต้องบอกว่าคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามีคนไม่ดีแค่ไม่กี่คนนะครับแต่มันคือปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นมันคือปัญหาเชิงโครงสร้างของทั้งระบบเลยเรามาเริ่มดูที่ขนาดของปัญหากันก่อนเลยนะครับรู้ไหมครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีวัดอยู่เท่าไหร่คำตอบคือมากกว่า 40,000 แห่งทั่วประเทศนะครับ 40,000 คือมันเป็นจำนวนที่เยอะมากๆและลองคิดดูสิครับว่าการที่จะกำกับดูแลให้ทั่วถึงทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ท้าทายขนาดไหนทีนี้มาดูข้อมูลที่แบบน่าตกใจมากๆชุดหนึ่งกันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากปี 2558 นะครับเขาพบว่าจากวัดทั้งหมดกว่า 40,000 แห่งเนี่ยมีวัดที่ส่งรายงานการเงินให้สำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ถึงครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำไม่ถึง 49%นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าข้อมูลทางการเงินของวัดอีก 51% คือเกินครึ่งหรือมากกว่า 20,000 วัดเนี่ยหายไปจากระบบการตรวจสอบโดยสิ้นเชิงเลยคือเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเงินของวัดเหล่านี้เลยแล้วไอ้ช่องโหว่ใหญ่นี้เนี่ยมันมีรากมาจากปัญหาเชิงระบบ3ข้อหลักๆเลยครับหนึ่งเลยก็คือวัดส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่มีมาตรฐานการทำบัญชีที่เป็นระบบสากลส่วนใหญ่ก็ยังทำกันแบบง่ายๆนะครับ
2. คือหน่วยงานที่ต้องกำกับดูแลอย่างสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ขาดทั้งคนขาดทั้งทรัพยากรที่จะไปตรวจสอบรายงานที่ได้รับมาอย่างละเอียดได้แล้วก็ข้อ 3ซึ่งอันนี้สำคัญมากเลยคือข้อมูลทางการเงินของวัดมันไม่ได้ถูกเปิดเผยให้คนทั่วไปเข้าไปดูได้ทำให้มันขาดการตรวจสอบจากภายนอกไปเลยแต่ว่าปัญหามันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับนอกจากเรื่องระบบแล้วเนี่ยมันยังมีกำแพงอีก2ชั้นที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนขึ้นไปอีกนั่นก็คือมิติทางวัฒนธรรมความเชื่อกับอีกเรื่องก็คือช่องโหว่ทางกฎหมายซึ่งอันนี้น่าสนใจมากๆเลยครับเรามาดูปัจจัยแรกกันก่อนนะครับนั่นก็คือเรื่องของศรัทธาคือด้วยความที่เราเคารพเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาใช่ไหมครับหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าการจะไปตั้งคำถามเรื่องเงินทองกับวัดมันดูไม่ค่อยเหมาะสมดูไม่ควรซึ่งความรู้สึกแบบนี้แหละครับที่มันอาจจะกลายเป็นเหมือนเกราะป้องกันที่ทำให้ผู้ไม่หวังดีเนี่ยใช้เป็นช่องโหว่ได้โดยที่ไม่มีใครตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นเลยแล้วมันก็มีอีกจุดหนึ่งที่เปราะบางเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของบุคลากรคือต้องเข้าใจว่าเจ้าอาวาสซึ่งท่านก็เปรียบเสมือน CEO ของวัดเนี่ยหลายท่านก็เป็นผู้สูงอายุแล้วก็อาจจะไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการเงินการบัญชีโดยตรงทำให้ท่านต้องพึ่งพาต้องไว้ใจคนอื่นมาช่วยจัดการเรื่องนี้ซึ่งตรงนี้แหละครับมันก็เลยกลายเป็นอีกจุดเสี่ยงหนึ่งขึ้นมาได้และนี่อาจจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับเป็นช่องโหว่ทางกฎหมายที่ใหญ่มากคือหน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่ปราบปรามการฟอกเงินโดยตรงเลยก็คือปปงใช่ไหมครับรู้ไหมครับว่าปปงเนี่ยเขามีอำนาจเข้าไปตรวจสอบมูลนิธิที่วัดตั้งขึ้นได้นะแต่เขาไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบตัววัดได้โดยตรงอ้าวทำไมล่ะก็เพราะว่าตามกฎหมายปัจจุบันเนี่ยสถานะของวัดมันไม่เข้าข่ายองค์กรที่ปปงมีอำนาจกำกับดูแลโดยตรงนั่นเองครับเป็นช่องโหว่ที่น่าสนใจมากซึ่งประเด็นนี้คุณธารทิพย์ศรีสุวรรณเกตซึ่งเป็นนักวิจัยอาวุโสของ TDRI เนี่ยก็ได้ตอกย้ำไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่ากฎหมายของปปงยังไปไม่ถึงวัดปปงไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบหรือดำเนินการใดๆกับวัดได้เว้นแต่จะมีเหตุอันเป็นประจักษ์พยานคือพูดง่ายๆว่ากฎหมายมันมีข้อจำกัดอยู่ทำให้หน่วยงานที่เชี่ยวชาญที่สุดเนี่ยเข้าไปจัดการที่ต้นตอไม่ได้ถ้าไม่มีหลักฐานมัดตัวแบบชัดๆจริงๆพอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะเห็นว่าประเด็นสำคัญที่สุดที่เรากำลังเผชิญอยู่มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการไปไล่จับผิดใครนะครับแต่มันคือความท้าทายที่ใหญ่กว่านั้นคือเราจะหาจุดสมดุลที่เหมาะสมได้ยังไงระหว่างการรักษาศรัทธาและขนบธรรมเนียมประเพณีกับการสร้างความโปร่งใสซึ่งมันก็จำเป็นมากๆเลยในโลกยุคปัจจุบันถ้าจะให้สรุปหัวใจของปัญหาทั้งหมดนี้มันก็เกิดจาก3ปัจจัยนี้ที่มันเกี่ยวกันไปหมดเลยครับ1คือเรื่องการเงินที่ยังขาดมาตรฐานแล้วก็ขาดการกำกับดูแล2คือเรื่องศรัทธาที่ความเคารพทางวัฒนธรรมเนี่ยมันก็กลายเป็นอุปสรรคต่อการตรวจสอบไปและสุดท้ายคือเรื่องกฎหมายครับที่มีช่องโหว่สำคัญทำให้หน่วยงานอย่างปปงเข้าไปจัดการโดยตรงไม่ได้3เรื่องนี้มันพันกันอยู่ครับและทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่าการที่จะปกป้องศรัทธาให้คงอยู่เนี่ยมันจำเป็นไหมที่เราจะต้องแลกมาด้วยการยอมรับความเสี่ยงจากความไม่โปร่งใสหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีหนทางที่เราจะทำให้ทั้งศรัทธาและความโปร่งใสเนี่ยมันเติบโตและเดินหน้าไปพร้อมๆกันได้